จะนำหนังหมูนะคะยังไม่หั่นนะยังไม่หั่นแล้วก็เอามาต้มในน้ำแล้วก็จุดไฟนะแล้วก็เราก็จะใส่เกลือนิดนึง2นะใส่เกลือลงไปในน้ำต้มนะคะน้ำต้มหนังหมูสูตรที่2คือยังไม่หั่นนะจ๊ะใส่เกลือนิดนึงกล้างประมาณสักเซนครึ่งแล้วกันเซนครึ่งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมันใสนะคะสุกมันใสเดี๋ยวเราจะนำไปตากแล้วเดี๋ยวนั่นแหละมันจะหดนะหดเหลือนิดเดียวไม่แห้งนะคะหาเหมือนกันนะคะใส่ตู้เย็นได้ถ้าเราอยากทานแล้วเอามาทอดทำครั้งเดียวเยอะๆสำหรับใครที่ชอบ